มหาสุพงศ์คงกระพันนะครับโอ้โหเป็นบุคคลที่เป็นในวันใจผมนะครับในการนำครอบครัวมาอันนี้ยังเป็นมูลที่ไปเยอะเดี๋ยวเราติดบอกแม่ดิว่าไม่ถึงให้กู้ออกก่อนให้กู้ออกไปพวกกู้ท่านมหาสุพงศ์คงกระพันนะครับเป็นท่านเป็นคนที่ทุกท่านได้รู้จักดีเลยนะครับเพราะแกเป็นมหาบุรุษก็เลยจะอยากฝากวันนี้ถึงท่านมหาสุพงศ์คงกระพันนะครับปราณีสำหรับเสียงดนตรีจากอาจารย์นักดนตรีนะครับขออันนี้